หลังจากที่ Windows มีการอัปเดตแล้วหลายท่านใช้งาน Excel ไม่ได้นะครับขึ้นแถบเหลืองๆตรงนี้หรือว่าตัวมาโครบนโปรแกรมใช้งานไม่ได้ก็ให้ทำตามขั้นตอนนี้นะครับถ้าขึ้น protection view อย่างเงี้ยนะครับเขาบอกว่ามันอาจจะเป็นไวรัสนะอะไรอย่างเงี้ยจะยอมให้มันทำงานไหมเรารู้อยู่แล้วเนาะโปรแกรมตัวนี้ไม่ได้มีไวรัสอะไรก็กดให้มันแก้ไขได้นะครับแปลเป็นภาษาไทยเอาแล้วกันนะครับถ้าเกิดขึ้น security warning อย่างเงี้ยครับเราก็กด enable content ไปแล้วหลังจากที่กด enable content แล้วก็ยังใช้งานไม่ได้อีกยกตัวอย่างเช่นโปรแกรมตัวไหนที่มันทำงานด้วยมาโครอย่างเงี้ยครับอย่างตัวเนี้ยใช้งานไม่ได้คลิกไม่ได้อะไรใช้งานไม่ได้เนี่ยก็มีอีกส่วนหนึ่งที่ต้องเข้าไปแก้ไขคือให้เข้าที่ไฟล์แล้วก็เลื่อนลงมา option เสร็จแล้วก็ดูตรงนี้นะครับผมไปช้าๆนะ option เสร็จแล้วก็ไป touch center แปลภาษาไทยเอาเองนะครับ touch center แล้วก็ touch center setting แล้วก็ไป touch location คือเราจะไประบุสถานที่ที่ยอมให้มันรันโปรแกรมนั่นเองกด touch location นะครับแล้วเราก็เลื่อนลงมาตรงนี้ครับ add new location ก็คือ location ที่เราจะยอมให้ Excel มันรันนั่นเองผมยกตัวอย่างเนาะผม add เสร็จแล้วก็กดที่ browse นะครับแล้วเราก็เลือกดูว่าไอ้โปรแกรมที่เราเอา Excel ไว้นะมันอยู่ที่ไหนผมยกตัวอย่างเช่นผมเอาไว้หน้าจอผมก็กดหน้าจอเลยแล้วกดตอบโอเคอย่างเงี้ยครับไฟล์ Excel ที่อยู่หน้าจอมันก็จะใช้งานได้แต่ถ้าอยู่ที่อื่นล่ะตอบโอเคทีละคำนะครับแต่ถ้าอยู่ที่อื่นล่ะครับเห็นไหมครับตรงเนี้ยเรายอมให้ตรงไฟล์ที่อยู่หน้าจอใช้งานได้ละแต่ถ้ามันอยู่ที่อื่นอีกล่ะครับก็กด add location อีกทีนึงกด browse สมมติว่าผมไว้ที่ได้ดีเนาะไว้ได้ดีเสร็จแล้วก็ลองเลือกหาว่าผมใส่เอาไว้ในไหนเอ่ยใส่เอาไว้ในสมมุติแล้วกันนะครับสมมุติผมใส่ไว้ใน payslip ได้ดีตรงนี้ตอบโอเคแล้วก็ตอบโอเคอีกทีนึงเท่านี้ครับ Excel ที่เราวางไว้ที่ Desktop กับ Excel ที่เราวางไว้ที่ได้ดีเมื่อสักครู่นี้นะครับมันก็จะขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับได้ดี payslip แล้วก็ได้ดี Desktop เท่านี้ครับโปรแกรมที่เป็นมาโครหรือเป็นโปรแกรมที่เขียนด้วย VBA มันก็จะสามารถทำงานได้ละก็คือเราไปกำหนดโลเคชันให้มันนั่นเองส่วนเราจะออกแล้วก็กด remove เท่านั้นเองครับถึงอย่างเงี้ยครับสมมติว่าผมจะไม่ให้มันรันโปรแกรมที่เครื่องเราก็กด remove เท่านี้ครับก็เป็นการเสร็จการเปิดตอบโอเคออกไปนะครับโอเคออกไปก็เป็นการเปิดการใช้งาน Excel ที่แบบมีการถูกทาง Microsoft เขาป้องกันการใช้งานเอาไว้นะครับหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านครับสวัสดีครับ